มาเดินมานั่งถ้าเฮาบ่เคยมันก็อึดอัดมันก็จักพาเฮ็ดอีหยังก็ว่าไปธรรมดาการเดินกันนั่งก็คือออกกำลังแต่คิดไปแล้วก็ดีทั้งโลกเขาก็มีออกกำลังเนาะท่านลองเนาะออกกำลังกายอิริยาบถ4เนี่ยเดินยืนนั่งนอนนอนนี่บ่ต้องพูดลมหัวลงย่ำไหนหลับย่ำนั้น นอนนี่ชอบมากที่เขาจะว่าฝืนเจ้าของนี่คำบอกภาวนาคำบอกมาวัดนี่ก็เจตนาเข้าก็คือนี่แหละปฏิบัติธรรมคือเจตนาเนี่ยเจตนาเข้ามาวัดมือดีเข้ากับมีเจตนาอย่างสั่นก็ให้ได้เข้าวัดแน่ให้ได้สวดมนต์แน่ให้นั่งสงบจิตสงบใจจักพักนึงแน่นี่เท่ากับได้เฮ็ดตามเป้าหมายที่เขาว่างไว้ไปกะล้วนแต่เขาเฮ็ดเพื่อตัวเองบ่ได้เฮ็ดเพื่อผู้ใดทั้งนั้นแต่ว่าอยู่บ้านอยู่เรือนกับบ่มีเวลาว่างบ่ว่าจะอยู่เฮือนบ่ว่าจะอยู่ทำงานมันอยู่กับคนหลายคนมันก็ต้องพูดต้องคุยแต่อันนี้พูดคุยกับคุยอยู่แต่เฮากะบ่ได้คุยมากปฏิบัติมากกว่าการปฏิบัติมันก็มีทั้งเดินทั้งนั่งยืนนอนไม่เอานอนไม่เอางี้กะถือว่าดีเนี่ยมึงแหละกะดูดีเป็นคนใหญ่พอสมควรเป็นผู้ผ่านงานมากพอสมควรดูจักหน้าที่รับผิดชอบในหน้าที่เจ้าของว่าหน้าที่นี้ท่านหน้าที่เรามาเพื่ออะไรอย่างไงเพื่อใครแถวคิดคือมื้อนี้เรามาวัดกันหน้าที่ของเฮามาวัดกันนัดหมายกันมาปฏิบัติธรรมก็ได้สมดังปรารถนาไปผู้ที่มีภาระที่กลับไปบ้านไปเงินก่อนก็อันนั้นกับภาระก็จำเป็นก็ว่าคนเจ็บคนป่วยมันก็ต้องมีเวรมียามธรรมดาเฮาอยู่ในหน้าที่การงานนี้ลำบากทั้งเฮาลำบากทั้งผู้เจ็บผู้ป่วยชีวิตคนเฮาเอาชีวิตคนไว้เบื้องต้นถึงที่สุดดีๆซอยบ่ได้ก็คือไปอันนี้สักวันหนึ่งก็สิมีเฮาบ่โดนบ่นานก็สิมีเฮาสิเฮ็ดจังไดเมื่อเฮาเก็บเฮาป่วยคือเขานี่วิชาความรู้เฮาก็มีแต่เวลามันเก็บมันเป็นขึ้นมามันก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้น้ำก็กินบ่ได้เขาก็กินบ่ได้เฮาก็เห็นอยู่เฮาก็ปฏิบัติอยู่ทุกวันเนืองๆอยู่แต่ก็บ่ได้มองย้อนถึงเจ้าของว่าเรามีบ้างไหมวันนั้นอันนี้เฮามาคิดทบทวนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าให้คิดถึงความตายอยู่เนืองๆคิดถึงความแก่อยู่เนืองๆนั่นแหละดีที่สุดเราจะได้ไม่ประมาทจังไหนบ่ให้ประมาทมั่วเมาในโลกวัตถุทั้งหลายนี่คือพระพุทธเจ้ามองพูดกว้างๆหมายมั่วเมาในวัตถุทั้งหลายมีแต่เครื่องหลอกลวงหลอกลวงจังไหนมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของที่มีอยู่แม้แต่วัตถุของใส่ของสอยเฮามีเงินมีทองมีเขามีของคือหลวงพ่อว่ามันก็ได้มาแบบนึงมันก็หายไปอันนั้นคือวัตถุไว้นอกแต่วัตถุภายในเฮานี่ยังบ่ทันเห็นเจ้าของอยู่เห็นแต่วัตถุภายนอกนี่เฮามาเบิ่งเฮามาส่องเบิ่งว่าสักวันหนึ่งเฮาก็สิคือรถคือเรือเฮาก็สิบ้านคือเงินมันก็สิผุสิพังไปตามกาลเวลาอันนั้นมันก็เตือนอยู่ตลอดเวลาแต่เฮาก็บ่เห็นว่ามันต้องดีกว่านี้เอาแต่ยาโปะไว้เฮาอยู่ใกล้ยาเอาแต่ยาไปบำรุงมันไว้ยานี่ไม่ใช่ว่ายาแต่ยาเม็ด
ยามันก็มีหลายอย่างเนาะท่านลองเนาะอันเฮาบ่กินข้าวจักมื้อนึงนี่ก็ยาบ่กินน้ำพริกจักมื้อนี่ก็ยาเห็นบ่ยาอันนี้ก็ยาไว้บ่กินมื้อนึงมันหิวมันเป็นยังไงนี่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องรู้จักนี่หลวงพ่อเคยเห็นมาอันนี้ก็เป็นยามันเกิดขึ้นญาณขึ้นมาเองมันรู้เองอันนี้ก็ยาขนาดนึงคันบ่กินข้าวมันเกิดความเมื่อยความล้าร่างกายมันต้องการมันเคยได้อยู่ได้กินแน่อันนี้ก็ยาไม่พูดถึงยาภายนอกยาภายนอกมันเกิดทีหลังเราไม่ใช่เกิดพร้อมเราไอ้เกิดพร้อมเราคือนมแม่เกิดขึ้นมากเลยดูดนมแม่แล้วมาป้อนเขาซะมาให้เขาซะมาให้ขนมนมเนยซะนี่คือยาทุกวันต้องกินนี่เฮาบ่เห็นนะเฮาบ่เห็นนะพระพุทธเจ้าท่านลึกซึ้งมากท่านสอนทุกเรื่องแต่เฮาเข้าบ่ถึงเพราะอะไรเพราะเราไม่สนใจเราความประมาทเราบ่สนใจว่าเจ้าของสิอยู่ล่ะคุณล่ะเป็นล้านปีแสนปีล่ะบ่ตายง่ายล่ะกำหนดบ่ได้พระพุทธเจ้าว่ากรรมแค่นั้นเป็นผู้กำหนดของแต่ละบุคคลไม่ว่าพระราชามหากษัตริย์เศรษฐีกรุพี่ทั้งหลายบอกว่าแต่คุณหมอตายได้ทั้งนั้นทุกเวลาทุกหน้าที่ทุกชั่วโมงล้มได้ตายได้อย่าว่าเฮาเป็นผู้วิเศษไม่มีใครวิเศษทั้งนั้นพระอริยเจ้าแม่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเหนือกฎอนิจจังกฎอนิจจังก็คือความบ่เที่ยงถ้ามาบ่เที่ยงกับมันสิสลายออกสักวันหนึ่งร่างกายสังขารนี่ต้องแตกกระจัดกระจายเป็นสัตว์เป็นส่วนของไผของมันอันนี้เฮามากเลยมากเพื่อถึงว่าเฮาปฏิบัติบ่ทันถึงก็อย่างน้อยๆนะอย่างน้อยเราก็ได้มีพื้นฐานในการปฏิบัติว่าได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังได้ยินได้ฟังเป็นสติเตือนใจอยู่ตลอดเป็นเครื่องระลึกอยู่ตลอดก็สิได้บ่ได้หลงละเลิงกับความโลกวัตถุทุกวันนี้เจริญมากมันเห็นแต่คนหมุนอยู่ตลอดเวลาแทบจะบ่มีเวลาพักบ่ว่าแต่ทางกายทางจิตใจแทบสิบ่มีเวลาพักผ่อนเลยละเมอเฟ้อฝันอยู่ซั่นขั้วอันนี้มากก็หายไปขั้วอันนั้นมากก็หายไปไม่มีอะไรสมหวังสักหน่อยวันต่อไปสุดท้ายก็คือร่างกายสังขารขั้วใดก็บ่ฟังไปบัดนี้เฮาคิดจังได๋เฮาใหญ่ปานนี้อายุปานนี้คิดหรือยังตื่นหรือยังทบทวนตัวเองหรือยังว่าเรามีอะไรบ้างในตัวเราหรือมีแต่กินกับนอนแค่นั้นให้ทบทวนเจ้าของมันไปไม่ใช่อื่นไกลก็ทำเพื่อเราเองเพื่อสติปัญญาเราเองเวลาเราจะไปยังไงคิดได้บอกว่าท่านหนาเท่านี้เห็นบอกว่าพบที่เราจะไปรู้ไหมถ้าว่ามีผีอยู่โรงพยาบาลหลายๆโรคพอไปเห็นผีจักเถื่อไปญาติยังผีก็เหมือนคนก็เหมือนผีแต่เรามันไม่มีตาทิพย์ไม่มีหูทิพย์ที่จะรับฟังได้เพราะว่าใจเรามันมืดเพราะอะไรมืดเพราะความนี่แหละเพิ่นก็ว่าความโลภความหลงราคะตัณหาโทสักขีนาราคะขีนาโทสักขีนาโมหขีนาครอบไปหมดมันมีส่องออกเลยถึงว่านั่งให้จิตสงบให้มันเยือกมันเย็นจังหน่อยให้มันปล่อยว่างจังหน่อยบ่มีแต่ถามว่าถ้าจิตมันอยู่แล้วมันนิ่งแล้วมันสงบแล้วอะไรผ่านมามันก็เห็นหมดว่าคนไปคนตายนี่ไปจังไหนเนาะมันรู้
ราะว่าก็เหมือนน้ำมันใสสะอาดใจห้องคือกันแต่ฟอกซักฟอกอยู่เรื่อยพยายามภาวนาอยู่เรื่อยพยายามสวดมนต์อยู่เรื่อยซักฟอกอยู่เรื่อยคือเสือคือผ่านซักไปจิตใจค่อยเยือกเย็นลงมาจิตใจก็ค่อยสงบลงไปเมื่อสงบลงไปเนี่ยก็สิค่อยเห็นกับบ่เห็นไผก่อนเห็นพ่อเห็นแม่เห็นญาติมิตรสหายเฮาที่ตายไปแล้วตกทุกข์ได้ยากก็สิค่อยเห็นขึ้นมาละเอียดขึ้นมานอกนั้นก็บ่มีประมาณว่าไปเพราะว่าพวกนี้เขาอยู่ในภพคนละฉากกับเฮาเขาคือเฮาคือเขาแต่แนมเห็นกันบ่ได้กับเฮาบ่มีหูทิพย์ตาทิพย์จังว่าพระพุทธเจ้าว่าไม่ต้องพูดถึงมนุษย์เลยแม้แต่พรหมโลกและเทวดาชั้นต่างๆพระพุทธองค์ก็เป็นครูได้สอนได้พุทธเจ้าสัทธาเทวมนุษย์สานังสอนใครสอนเทวดาสอนทั้งมนุษย์สอนเทวดาสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควารู้แก้งโลกทุกอย่างไม่มีอะไรลี้ลับบ่มีอย่างปิดบังตรงไหนเพิ่นมีจักขุญาณคือใจโมเมนต์ตาเนื้อเฮามันเนี่ยเห็นได้ต้นใหม่เห็นแต่ศาลาโอ้ยงามนอโบสถ์วิหารแน่งามเห็นกันอันนี้จักขุญาณอย่างลึกมากเพิ่นวาง4ตัววิญญาณที่จะมาเกิดเอาเข็มจิ้มในอากาศถูกหมดเลยที่จะมาเกิดเอาเข็มได้ทะล่องบ่ได้เอาอันอื่นนี่ท่านเอาไม้สู้ไปยังว่าใครแน่มันยังห่างแน่ในโลกธาตุนี้คนจะรอมาเกิดอีกเอาเข็มจิ้มไปมันโดนหมดมันก็เป็นอย่างนั้นจริงแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาเกิดเป็นคนเกิดเป็นยังกันได้เพราะให้ได้เกิดนี่พวกอยากเกิดวันไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมดเป็นแม่งไตเต่าขึ้นมาสร้างคุณงามความดีมีศีลธรรมไตเต่าขึ้นมาคือพระพุทธเจ้าเฮาสร้างบารมีเป็นสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาเป็นนั่นขึ้นมาต่างความปรารถนาอย่างตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสอนโลกมนุษย์นี่พระพุทธเจ้าว่าเอาเข็มจิ้มไว้ในดูก่อนมหาสกัดสปะตอนพระมหาสกัดสปะเขาช่านนั่นแหละเขาช่านเบิ่งการจุติของคนเกิดคนตายเห็นดูพระมหากัสสปะเคยเห็นปะพระมหากัสสปะไม่เคยดูก่อนกัสสปะไม่ใช่วิชัยของเธออย่าไปม่วงเมากับพวกมันนั่นเลยโลกอันนี้มันมีมาจากลาดนับบ่ได้คือนับบ่ได้ว่ามันมีมาเท่าไหร่ไม่มีใครนับได้ว่าสัตว์นี่สูญหายไปจากโลกบ่ไม่มีสูญหายเธอบ่ต้องมาเสียเวลากับพวกมุนีเลยเวลาของเธอมีแค่นิดเดียวคือ100 ปีก็ตายแน่เธอจะนั่นทำไมรีบเร่งความเพียรให้มันหลุดพ้นไปจากโลกนี้เธอจะไม่กลับมาเกิดเป็นอนันตกาลเป็นไม่มีคำว่าเกิดว่าตายไม่มีคำว่าสุขว่าทุกข์อันนี้มันเป็นวิสัยของตถาคตเพิ่นเตือนพระมหากัสสปะได้ละมือพระมหากัสสปะก็นั่งเขาชานใหญ่ตุนั่งเขาชานเบิ่งพวกนี้เกิดตายแล้วสิไปเกิดบ่งใดเพิ่นรู้ถึงขนาดนั้นไปเกิดเป็นหยังเกิดแล้วทำบาปทำกรรมเป็นจังไดพวกที่มาเกิดใหม่นี่มีบุญหยังละเอียดถึงขนาดนั้นมีบุญมันจะมาได้มาเกิดเป็นมหาเศรษฐีเป็นยาจกผู้ใดอย่าไปเสียเวลาเลยคนนี้อย่างว่าเพิ่นเตือนเพิ่นบอกว่าพระอานนท์เนาะท่านลองลูกก่อนอานนท์ก่อนเสียนะผู้ที่ไปกับเล่าตถาคตนี่มีแค่ขนโคผู้ที่จะเดินตามที่เราตถาคต
วางพระธรรมเทศนาไว้ว่างศีลว่างธรรมไว้เท่ากับเขาโค่มันหลายเมื่อไหร่มีสองเขาผู้ที่คล้องอยู่กับโลกนี้เหมือนกับขนโคคำว่าขนโคกับเขาโคมันกระต่างกันลิบนับไปวันเพราะฉะนั้นเขาได้เกิดมาเป็นคนมีการมีงานแก่ดีได้ทำการทำงานมีสมบัติคือสมบัติภายในคือสมบัติร่างกายสมบูรณ์จิตใจก็ดีบ่พบวิกลวิการที่ได้มาพบพ่อพระพุทธศาสนาเฮาก็ยังละเลิกอยู่ยังหลงอยู่ยังติดอยู่ในนั่นก็บ่ว่ากันถึงติดกายมันกันหูจักปล่อยจักว่างบางก็ยังดีอย่างนี้มื้อนี้เฮามาคิดทบทวนเจ้าของนะครับเดินเพื่ออย่างนั่งเพื่ออย่างเพื่ออะไรชีวิตเราก็ดีอยู่แล้วไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปทำลายใครศีล5เราก็มีบ้างไม่มีบ้างไม่ต้องพูดถึง ว่าต้องมีบ้างไม่มีบ้างดีกว่าเนาะมันบอกศีลเราบริบูรณ์หรือยังทานเราบริบูรณ์หรือยังเนี่ยให้มาเข้าถ้วนเพราะอะไรเราจิตจึงไม่สงบบ่สงบเลยเพราะผู้ที่ทำจิตให้สงบได้ก็ต้องมีทานเบื้องต้นจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์และต่อเพื่อนมนุษย์นำกันนี่คือทานบันไดขั้นแรกทานต่อจากนั้นก็ศีลเฮาผอมหรือยังเรื่องศีลแม้แต่ศีล5เนี่ยเราผอมหรือยังเรามีหรือยังท่านบ่มีก็มันขัดมันขวางมันนั่งภาวนามันก็ขั้นนั้นขั้นนี้พอคิดไปมันก็ตันเพราะอะไรศีลเราไม่บริสุทธิ์ทำให้จิตใจเรากระวนกระวายมันต้องมีฐานบันไดขั้นที่2บันไดขั้นที่3กันถ้ามีศีลแล้วจิตใจก็สงบไม่ระแวงใครว่าจะมาทำลายมาฆ่ามาพูดว่าด่าอย่างนั้นอย่างนี้บ่อยากบ่หัวอันนี้ผู้มีศีลย่อมอยู่เป็นสุขผู้มีทานก็ย่อมอยู่เป็นสุขผู้มีสมาธิยิ่งแล้วใหญ่สุขโตเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้าท่านอยู่ก็เป็นสุขตายก็เป็นสุขสุขนี่บ่ได้นั่นติดไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเกิดชาติใหม่มาถ้าเราไม่ถึงท่านว่าพระนิพพานก็อุปนิสัยที่เคยสร้างมานี่ก็สิติดไปเรื่อยๆเหมือนเราเดินทางพวกปฏิบัติธรรมเหมือนเราเดินทางไปกรุงเทพไม่นั่นละคือกันออกจากขุขันธ์ก็ไปถึงสังขารเหมือนเราให้ทานศีลต่อไปออกจากสังขารก็ไปถึงปราสาทบ่อทะนองเป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆถ้าทำสมาธิขึ้นไปก็ถึงโคราชคือกันกับเขาทำงานตำแหน่งหน้าที่พระพุทธเจ้าคนว่างไปเมื่อเปรียบเปรยให้เฮาให้ได้ใส่สติปัญญานี่แหละให้มาถามตัวเองว่าเฮาบ่เห็นเวลานี้จะสิเห็นเวลาใดอายุไว้กับป่านนี้อย่าไปพูดเลยคนตายทุกวันคำว่าโอ้ไปบ่ได้ดอกคนสิตายเดี๋ยวเขาสิว่านั่นว่าก็ว่าไปวันนี้เราเสียสละทั้งวันนี้ต้องข่มจิตให้ได้มาให้ได้อยู่ให้ได้ลองดูสิมันเป็นยังไงมันจะตายก็ให้มันตายไปสิอยู่ที่ไหนมันก็ตายคนเราเนี่ยมันใส่ยาอย่างมันก็ตายแล้วมันสิตายเพราะว่าจะอยู่บ้านอยู่อนามัยอยู่โรงพยาบาลใส่ ICU ไว้ถอดออกมันก็ตายอย่างเก่านั่นแหละว่าเฮาเด็ดเดียวมันเฮากันนั่นว่าน้อตลอดตายได้ทุกเมื่ออันนี้เป็นบุญผู้อยู่ได้เป็นบุญมากเลยการได้ยินได้ฟังกับบ่แม่นว่าสิได้ยินได้ฟังง่ายเฮาก็สิบ่มีเวลาคุยกันหลวงพ่อก็บ่แม่นว่าสิมาคุยน่ะขี้ขาดเนาะนั่นลองเนาะ
ขี้ขัดคุยทุกวันไม่ขี้เกียจอยู่คนเดียวหมดหัว อันนี้ก็ว่าคุยฟังในจังหน่อยให้เอาไปคิดเอาพิจารณาไข้ควรถ้ามาเฮาเฮ็ดมื้อนี้มื้อเดียวอันนี้สมมากบ่คำว่าคันเว้าไว้ในตำรานี่ก็อันนี้สมมากถ้าเราตั้งใจจริงถ้าเราปฏิบัติจริงมีจิตน้อมระลึกจริงอันนี้สงหาประมาณบ่ได้หาประมาณบ่ได้คือมาสำลักสะสางภายในใจมันบุญมันไหวมันหนักอันนี้เดินไปมันเมื่อยมันเป็นอย่างไรนั่งมันเจ็บมันเป็นอย่างไรสวดมนต์ภาวนามันเป็นอย่างไรถามมึงเป็นอย่างไรมันสนุกบ่มันมวนในใจบ่มากมั้ยนี่กลับไปบ้านไปเฮือนให้เปรียบเทียบกลับไปนี่กับว่าล่ะกับโลกเนาะคำว่าโลกก็อย่างนั้นแหละกับวุ่นวายเฮ็ดจังได๋ความวุ่นวายกับเฮากับอยู่ในสังคมโลกสิบ่ให้เฮาวุ่นวายกับเขานี่เฮาสิว่างคิดไว้จังได๋เฮาสิว่างใจไว้จังได๋เขาด่ามาเฮาสิว่างไว้จังได๋ถ้าเขาสรรเสริญมาเฮาสิว่างไว้จังได๋เขาด่ามารับเขียนบ่ฝึกไปตั้งแต่ปีละ การฝึกไปตั้งแต่ปีละมันโกรธบ่โกรธเดี๋ยวให้ทุกข์เขาทุกข์บ่เขาด่าจากปากเขาแล้วเขาก็ผ่านไปอันนี้ตั้งเป้าไว้เลยมึงวันหนึ่งก็ต้องเป็นของกูต้องใส่มันแล้วมึงใส่ลูกกระสุนเล็กๆมากูจะใส่ลูกกระสุนใหญ่ๆใส่อันนี้คือควบแขนควบเพราะว่าควบเกิดก่อให้ควบโกรธก่อให้เกิดทุกข์ยิ่งเฮาอยู่ในสังคมนั่นน่ะสิคำบอกคำจาบ่ว่าแต่ระดับผู้บริหารลงมาจนถึงรองผู้บริหารระดับลูกน้องจนถึงผู้กวดขยะถ้าต้องมีคำบอกคำจาคำด่าคำหายกันอยู่ทุกเวลาเฮาบ่เคยหายเจ้าของแก่เถื่อบ่เอาถามทุกคนดูสิว่าถ้าเขาด่าเราโกรธไหมโกรธแล้วใครทุกข์นะเราเองทุกข์แล้วจะเอาอย่างไรแล้วจะแก้แค้นไหมนี่ถามเจ้าของขึ้นไปก็แก้ว่ะมึงทุกข์เขาบอกเรื่องหยังจังใดเขาเห็นหยังผิดนี่พี่นาใครควรย้อนเข้ามาหาเจ้าของเราทำถูกหรือทำผิดเขาด่าเราทำความดีไหมหรือเราบกพร่องในการงานย้อนเข้ามาหาเจ้าของพี่หน้าใครควรเจ้าของถ้าเราทำถูกยิ้มไปเลยมึงด่าก็ช่างมันแต่ถ้าเราทำไม่ถูกจริงๆขอโทษนะน้องขอโทษนะพี่พลาดไปลืมสติไปอันนี้จบไปเลยขอโทษด้วยอันนี้โมเมนต์อย่างสัตว์ต่างคนต่างเป่าใส่กันเพราะอะไรมันถึงรอดทั้งสองฝ่ายรอดทั้งผู้รอดทั้งผู้รับฟังมันรอดทั้งสองฝ่ายเอาไปเอามากการงานสิดีขึ้นก็เลยบอกแม่ซะเขาอยู่ในสังคมมันก็ต้องมีทุกวันเรื่องนี้ความโกรธเป็นไงความโกรธเฮ็ดคนให้ตายได้พระพุทธเจ้าว่าฆ่าคนใดบอกว่าแต่โกรธเรื่องนั้นโกรธให้ลูกให้เต่าโกรธให้ลูกให้ผัวโกรธให้นั้นเจ้านายหน้าที่กันโกรธทั้งนั้นนี่คือทุกข์ยังไงทุกข์อะไรทุกข์อยู่ในใจเขาบ่ได้ทุกข์นำผู้อื่นทุกข์ในใจไอ้นั่นเฮ็ดบ่ดีนะเก็บมาคิดอันนั้นกันเขาบ่ทันได้ว่ากันเอาอีเลยท่านหรอกไม่เข้าท่าเลยไอ้นี่สักวันหนึ่งมันก็ต้องเอาสักหน่อยว่าไปอีกเลยใช่ป่ะใจเพิ่นฟังใบคนเฮามันก็หลากหลายเนาะมาอยู่นำกันมันหลายเลือด แต่ละเลือดมาอยู่นำกันสีก็บ่คือกันเลือดกรุ๊ปก็บ่คือกันเนาะแม่นบ่
สติปัญญาก็บ่คือกันจริตนิสัยก็บ่คือกันบางคนก็กระโจกโผกค่ะบางคนก็เยือกเย็นบางคนก็บ่พูดบ่จาบางคนพูดมากคือมันเป็นสันดานเราจะพูดแล้วเป็นสันดานเลยมาตั้งแต่วันที่เขาได้เกิดเป็นคนนั่นแหละชอบพูดเป็นสันดานทำยังไงจะให้เราอยู่กับเขาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขาเจ้าของลงมาขาจังไหนขาคือสอนเจ้าของมันมากมันพูดเรื่องของมันล่มปากมันกูสินั่งเฉยที่นาไข่ข้วนแล้วกันถ้าบริเหตุพิษเหตุนั่นเฉยยังตั้งหัวมันทำให้กูบุญไหวที่ดอกพวกมึงกูจะภาวนาเสื้อพระพุทธเจ้าดีกว่ากูไม่เสื้อดอกชูน่ะบอกไปถ้ามันเรายืนอยู่จุดหนึ่งมันจะน่าหัวเราะมากๆเลยคนในโลกปัจจุบันน่าหัวเราะมากมารยามากนี่ก็หัวเราะนี่ก็ร้องไห้ตลกจริงๆนี่คนเขาตลกมากๆเนี่ยก็หัวเราะเนี่ยก็ร้องไห้แต่ละวันดีใจก็หัวเราะไปเสียใจก็ห้องไห้ไปเสียใจเพราะหยังดีใจเพราะหยังไอ้คิดดีใจนี่ก็เที่ยงบ่เสียใจนี่เที่ยงบ่เที่ยงแต่ส่วนมากเฮาก็สิมีแต่ทุกข์มากกว่าสุขไอ้เรื่องเก่าๆเดิมๆไอ้เรื่องที่เฮาเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรเฮ็ดด้วยเลินเล่อเพ้อสติที่บ่ได้อบรมบ่ได้นั่นเลยนี่ก็มันก็สิมากกว่าความดีที่เฮากระแสความบ่ดีของเฮานี่มันสิไหลทับถมไปหมดระลึกถึงความดีได้น้อยนิดเดียวเมื่อระลึกถึงความดีไม่ได้เลยเราจะอะไรเป็นที่พึ่งจะว่าให้ถามตัวเองว่าทานเราพร้อมหรือยังศีลเราพร้อมหรือยังสมาธิยังไม่ต้องพูดถึงอันนี้ให้ใช้สติปัญญาว่าเรามาวันนี้เขาทบทวนเรื่องความดีเจ้าของนะไอ้ดีแล้วก็ดีอยู่แล้วมันไม่ขโมยใครก็ดีอยู่แต่ยังไม่ดีเลิศดีพอดีวันไงวะดียังไม่ดีเลิศถ้าดีเลิศมันต้องวางได้ถามเจ้าของเข้าไปมันต้องเชื่อพระพุทธเจ้าถ้าดีเลิศพระพุทธเจ้าอ่ะใครจะเอานั้นมาย่าบ่สนล่ะนี่คือดีเลิศอันดีพอดีว่าพอดีบ่ได้ไปลักไปขโมยผู้ใดทำหน้าที่การงานเจ้าของนี่แหละสำคัญตัวเดียวนี่แหละคือควบโกรธนี่แหละอยู่ในวงการเพราะว่าวงการไหนนอท่านรองเนาะยิ่งเรียนใหญ่เรียนสูงขึ้นไปก็ยิ่งเฉือนเฉือนก็ด้วยคำพูดคำจาพูดเฉือนเฉือนกันแพ่งใจกันคิดเกลียดแค้นกันเอาไปเอามากกับผูกอาฆาตพยาบาทกันตายพบนี่เนี่ยเขาไปมึงศาสนากันผู้เกิดเป็นคนนี่กูสิเอาให้มึงคักคนนี้ว่าท่านเองแม่ไก่ก็นั่งแมวเรียนมันจะเนาะแม่ไก่ก็นั่งแมวเป็นกันล่ะแม่ไก่ก็นั่งแมวแม่ไก่เกิดใครถึงมานั่งแมวกันเพราะว่าตั้งความปรารถนาอาฆาตกันว่าก็สิบอาฆาตกับพ่อยังดอกกะมีมานพผู้หนึ่งมีลูกผู้เดียวเท่านั้นแล้วมีลูกผู้เดียวตั้งแต่ข้ามพุทธกาลมีลูกผู้เดียวมีลูกชายผู้เดียวว่าแม่สิไปหาเมียให้ลูกชายว่าบ่เอาดอกขันเอามามันก็สิเป็นภาระหาเลี้ยงอีกปากนึงว่าเป็นหยังดอกผมเลี้ยงได้พ่อแม่สองคนผมเลี้ยงได้บ่ได้ดอกลูกเอ้ยแม่ว่าลูกต้องมีคนซอยการซอยงานลูกไปทำงานกับมีเมียมาหุงข้าวแกงปลาทาลูกพูดลบเล่าอยู่นั่นแม่ก็เลยลูกก็เลยทนบ่ได้นั่นหรอกครับก็เลยเอาน้ำแม่บ้านเศรษฐีดิบ้านเศรษฐีเป็นลูกเศรษฐีพอมาอยู่กินกันแล้วก็ไม่มี
อยู่กันนานวันเข้าก็ไม่มีบุตรบ่มีบุตรจักคนในตระกูลอินเดียสมัยครั้งพุทธกาลเขาว่าถ้าคนไหนไม่มีบุตรให้วงศ์สกุลนี่เขาว่าบ่ได้ต้องสืบสกุลบุตรหญิงหรือบุตรชายก็อย่าอยู่นานวันเขาเมียนั่นก็บ่มีลูกให้บ้านนี้แม่ก็เลยว่าได้ดอกอีนี่มันเป็นหมันล่ะข้องเสียบ่ได้เป็นใหญ่ในบ้านล่ะว่าซั่นไปหาเมียให้ลูกใหม่ลูกก็ว่าบ่ต้องเอามาดอกแม่ก็เอาอีกไปหามาให้หาเมียหน่อยมาหาเมียหน่อยมาให้แล้วก็พอมีเมียหน่อยเอามาอยู่กินกันปี2 ปีก็ตั้งครรภ์ขึ้นเมียใหญ่ก็ฉลาดในการเว้าได้ตลอดนะมาอยู่กับเมียหน่อยก็ถูกกันไว้ก่อนมันต่อไปแต่เมียใหญ่วางแผนไว้แล้วว่าถ้ามันมีบุตรมันต้องเป็นใหญ่กว่ากูต้องเป็นทาสมันแน่กรรมตัวนี้บ่แม่นธรรมดาหลายแสนชาติถ้ามันมีเมียใหญ่คันมันมีลูกขึ้นมากูต้องเป็นทาสมันรับใช้มันกูบ่ได้เป็นใหญ่คือเก่าก็เลยสั่งเมียหน่อยก็บ่รู้เรื่องรู้ราวก็ว่าเมียใหญ่ฮักเมียหน่อยก็ว่าถ้าเธออยากกินนั่นกินนี่บอกฉันนะถ้าเธอแพ้ท้องบอกฉันนะแหมพอดีเมียน้อยเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาเมียใหญ่ก็วางแผนแล้วว่าคิดไว้ก่อนไปจ้างคุณหมอปรุงยาสมัยแต่ก่อนปรุงยาให้คันตกปรุงยากับผสมกับน้ำให้เมียน้อยกินคนที่1ก็ตายไปตกออกน้ำท้องคนที่2ก็ตายไปคนที่3ก็ตายไปเมื่อตายทั้ง3คนกันพอดีเมียน้อยที่ตายก็เลยตั้งความปรารถนาว่าเพราะเหตุที่ว่าเมียหลวงนี่แกล้งเราว่าถ้าเฮามีลูกก็สิได้เป็นน้องเกิดพบใดชาติใดบ่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานผู้สินำอาฆาตที่นั่นนี่มึงเกิดเป็นหยังกูก็ต้องเป็นเหนือกว่ามึงเกิดเป็นนางเนื้อกูก็สิเป็นแม่เสือมึงเกิดเป็นแม่ไก่กูก็สิเป็นแม่แมวพอตายชาตินั้นไปเมียใหญ่ไปเกิดเป็นไก่เมียน้อยเกิดเป็นนางแมวนี่พูดย่อๆดิแต่มันมากกว่านี้พ่อแม่ไก่ออกไข่นางแมวก็ไปลอยกินไข่กระตากก็กินไข่แล้วเล่าอยู่นั่นจนแม่ไก่รำคาญแม่ไก่เมียใหญ่ก็ตั้งความปรารถนาว่ามึงนางแมวตัวนี้ถ้ากูเกิดชาติใดกูเป็นสินน้ำขาดมึงพอดีนางแมวไปเกิดเป็นนางเนื้อนี่ทะเลาะกันสลับกันเลยสลับกันคู่รักคู่แค้นเลยเป็นนางเนื้อเป็นแม่กวงมันคือนางเนื้อพุทธไตรปิฎกคนว่าใส่เมียใหญ่ไปเกิดเป็นแม่เสือได้ป่ะเมียใหญ่เนาะไปเกิดเป็นแม่เสือนางเนื้อตกลูกออกมาไปร้อยกินลูกเอาไปเอามากกับไปนางเนื้อแค้นอยู่จังสิตลอดไปตายจากภพนั้นชาตินั้นบัดนี้มาเกิดเป็นคนว่ะเมียหน่อยมาเกิดเป็นคนไหมอันนี้จำได้สองอันนั้นนะมาเกิดเป็นคนเมียหน่อยไปได้ผัวเป็นลูกเศรษฐีนางยักษ์ที่นี่เมียใหญ่เป็นเกิดเป็นนางยักษ์ที่นี่ตอนพระพุทธเจ้าเข้ามาตรัสรู้เมียใหญ่เป็นเกิดมาเกิดเป็นนางยักษ์ที่นี่คือว่ายักษ์ว่าท่านยักษ์นี่ก็กินมนุษย์มันมีแต่เรามองไม่เห็นกินคนนี่แหละแต่เขาถึงกับแปลงได้ทุกอย่างเกิดเป็นนางยักษ์ที่นี่เมียหน่อยออกลูกมา
เมียใหญ่กับพ่อออกลูกปั๊บเมียใหญ่กับไปกำพ่อนะแล้วลองเห็นบ่ที่ปอบเข้าวันไปกำพ่อตายคนที่สองกับตายแต่คนอื่นบ่เห็นแต่เมียหน่อยกับเมียใหญ่ผัวก็บ่เห็นมันมาอีกแล้วนางอยากที่นี่มากินลูกเราอีกแล้วร้องเหมือนก็ไม่มีใครช่วยได้นางยักษินีก็มักบีบหัวลูกก็ตายบีบพอลูกก็ตายไปอยู่บ้านผัวพอดีลูกคนที่สามนี่พอมีทองขึ้นมาไงขึ้นมาว่าบอกขอดลูกอยู่นี่แหละเขาบอกขอดลูกอยู่บ้านผัวบ้านผัวประเพณีเขาจะไปขอดที่บ้านแม่เขาผู้หญิงขอดอยู่นี่บ่ได้ดอกย่างนักที่นี่มากินลูกเข้า3 คนแล้วอันนี้คนที่4บ้านนี้สิไปขอดอยู่บ้านผัวตลอดไปขอดอยู่บ้านแม่ผัวก็ลบเราอย่าไปขอดคนท้ออยู่นี่ก็ได้อยู่บ่เป็นหยังเมียบ่เชื่อผัวบ่เห็นน้ำนั่งอย่างที่นี่ท่วมอาคารบ้านนี้ก็ไปขอดอยู่บ้านผัวพอดีนางยักษ์ที่นี่เมียใหญ่เป็นลูกน้องท้าวเวสสุวรรณนี่คือเป็นหัวหน้ายักษ์แต่ละเดือนต้องมีคนผัดเปลี่ยนขึ้นไปอุปถัมภ์ตักน้ำหาดอกไม้ขึ้นไปบูชาท้าวเวสสุวรรณคือท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นหัวหน้ายักษ์พวกไปอยู่ในทงหน้านี่พวกไปยักษ์ชั้นต่ำเทวดาชั้นต่ำทั้งหลายไอ้พวกผีนะผีให้ผีหน้านี่นะทะเลาะผีกินกบกินเขียดผีเจ้าปู่เจ้าฐานนี่เป็นพวกยักษ์พวกเปรตอสุรกายกับแม่นที่เฮาเลี้ยงเพื่อหยังคือวันไหว้ว่อนเพื่อหยังเฮาก็บ่รู้ดิมาถามหลวงพ่อนี่ บ้านนี่พอดีนางยักษินีผู้เมียใหญ่ได้เข้าเวร6 เดือนพอดีเมียน้อยก็ไปออกลูกที่บ้านแม่พอได้2 เดือนก็กลับพอนางยักษินีก็หมดเวรพอดีเองทะเลาะลงมาก็อย่างบ้านกลับไปอยู่บ้านนั่นแหละมันไปที่ไหนวะอีนี่มันไปที่ไหนวะเราลงมาไม่เห็นว่ามันไปคลอดลูกที่ไหนเนี่ยย่างยักษินีแนมหาบ่เห็นกับน้ำหาพอดีเมียน้อยก็กลับพอดีกลับจากบ้านแม่ว่าจะกลับมาอยู่บ้านผัวแล้วเห็นไหมวัดเชตวันอยู่ที่นั่นนะดูในภาพเลยถ้าเราไม่เคยไปพอดีวันนั้นเป็นวันอุโบสถที่พระพุทธเจ้ากำลังนั่งเทศนาเมียน้อยก็กลับจากบ้านพอดีนางยักษินีก็เดินผ่านเมืองสาวัตถีพอดีจะต่างคนต่างนำหากันเด้ก็พอดีมาอยู่เจอกันอยู่หน้าวัดพอดีหน้าวัดเชตวันพอดีเมียน้อยนะแนมเห็นยักษินีเห็นผู้เดียวเด้แลนมาแยกเขียวมาสิกินสิเอาดึงเอาลูกดึงกระชากอยู่ครับนางยักษินีมาแล้วบอกผัวซอยคอยแน่ว่าสันนางยักษินีผัวกำลังลงอาบน้ำอยู่พัดเปลี่ยนกันอาบเมียลงอาบแล้วขึ้นมาอุ้มลูกให้ลูกให้ผัวลงไปอาบเถอะนางยักษินีก็เห็นพอดีแลนใส่เลยวันไปนางยักษินีก็แลนใส่ไปดึงเอาลูกกันหายห้อยหวนบ่แม่นนางยักษินีบ่แม่นเมียหน่อยแลนเข้าวัดเชตวันก่อนว่าท่านได้ดึงแย่งกันอยู่ครับเขาดึงรถจากมือยักษ์เขาประตูวัดพอดีเมียน้อยก็วิ่งเข้าวัดวิ่งเข้าพระพุทธเจ้ากำลังเทศนาสอนภิกษุหรือสอนอุบาสกอุบาสิกากำลังนั่งเทศอยู่พอดีกะเอาบุตรนั่นไปว่างตอนหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีที่พึ่งอื่นแล้วนอกจากพระพุทธองค์ซอยข้าพระองค์ด้วยนางยักษ์ที่นี่กินลูกข้าพระองค์มา3 คนแล้วเพราะเหตุนี้บ่มีที่พึ่งเนี่ยซอยมานางยักษ์ที่นี่เขาวัดบ่ได้
เพราะว่ามีเทวดารักษาอยู่แล่นเขาวัดต้องบ่ได้เด้แล้วลองมีเทวดารักษาหน้าวัดอยู่เขามาบ่ได้ตายแท้มีประตูวัดเขาบ่ได้ก็เลยผู้เฒ่ายุดเทศก็เลยว่าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกเทวดาหลีกทางออกไปให้นางยักษินีเข้ามานางยักษินีกับเขามาก็คือว่าล่ะคนบ่มีศีลมีธรรมคนกับบ่ได้กล่าวไปยังยืนเถลออยู่นั่นแหละบ้านนี้เมียหน่อยเห็นนางยักษินีแล่นเข้ามาก็ยิ่งสลบเลยว่าสิมาเอาลูกเธอไม่ต้องตกใจเธอไม่ต้องเป็นกังวลเดี๋ยวเราจัดการเองเพราะนางยักษินีเข้ามาตัดสินเลยทะเลาะนางยักษินีกับแม่แทนพระพุทธเจ้ายืนลูกให้ทั้งสองคนว่าผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นแม่เทียมแม่แทนแย่งเด็กเอาสมมุติว่าถ้าเราได้ยินเสียงลูกร้องนี่เราจะปล่อยไหมยักษ์ดึงเพื่อสิกินอย่างเดียวหรอกบริยานมันตายได้นอนนั่นหรอนั่งยักษ์ชิ้นนี้ดึงกระชากแต่แม่แทนพอดึงกระชากในสองเถื่อนลูกห้องขึ้นเมื่อใจแม่สิลูกปล่อยให้นั่งยักษ์ชิ้นนี้พระพุทธเจ้าก็เลยตัดสินว่านี่ไม่ใช่แม่เธอว่าเป็นแม่ไม่ใช่เธอเป็นนางยักษินีอันนี้เป็นแม่ถูกไหมนางยักษินีก็จงตอบถูกดีแล้วถ้าไม่เจอเราตถาคตถ้าพวกเธอสิก่อกรรมทำเวรอีกต่อไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจะได้สิ้นสุดกันเสียทีเธอมาดีแล้วเล่าตถาคตเกิดขึ้นในโลกหาได้ยากพวกเธอนี่สร้างกรรมสร้างเวรมาตั้งแต่ตั้งแต่เป็นคนจนหอดเป็นแม่สัตว์แม่เนื้อแม่จนได้มาเป็นคนอีกเธอจะทำกรรมกันอีกต่อไปซ้ำไหนเธอไม่ทุกข์หรือพระพุทธเจ้าประเทศอบรมนางยักษินีกับเมียน้อยให้ลื่นเลิ่งบ้านนี้ต่างคนต่างบ่ติดใจคือบ่ผูกอาฆาตกันต่อไปสัญญาณตนต่อตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธเจ้าว่าตั้งแต่นี้ต่อไปข้าพเจ้าปฏิผูกเวทผูกกรรมอีกต่อไปแล้วข้าพเจ้าสิเชื่อคำสอนพระพุทธองค์ท่านบานี้เมียหน่อยก็เลยว่าโอ้ยนางยักษ์เอาลูกให้เมียให้ผู้เมียหน่อยผู้เอาลูกให้นางยักษ์ที่นี่อุ้มเลี้ยงเหมือนลูกธรรมดาพระพุทธเจ้าก็เลยบอกนางเนี่ยนางเมียหน่อยนั่นว่าเธอเอานางยักษ์ที่นี่ไปเลี้ยงไว้ในบ้านให้เขาให้ของให้เขากินไม่รู้วิญญาณน้องตะลองเนาะพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เอาไปเลี้ยงที่บ้านเมียหน่อยก็รับเอาไปเลี้ยงเอานางยักษ์ที่นี่ไปเลี้ยงที่บ้านถึงเวลากับมีเขามีกล้วยมีอาหารหวานข้าวไปว่างไว้เกิดนางยักษ์ที่นี่มากินนางยักษ์ที่นี่ลูกดินผ่าอากาศสิแหลกสิฝนอะไรนี่ตำนานความเป็นมาที่เฮาไหว้ว่อนกันทุกวันนี้ว่าปีนี้ฝนตกเนาะฝนตะแห้งดีเนาะเลี้ยงฝนตะแห้งก่อนจะค่อยดำหน้าเนาะมันมีตำนานมาได้พุ่นเลยนางยักษ์ที่นี่ก็สิบอกเมียหน่อยว่าเมียหน่อยทำหน้าเด้อปีนี้ทำหน้ารุ่งเด้อเมียน้อยฝนสิแลกนางยักษ์ที่นี่ต้องบอกก่อนเพราะว่าเขารู้ดินฟ้าอากาศเมียหน่อยทำหน้ารุ่งปีนี้ฝนสิดีเด้อทำนั่นเด้อรวยเป็นรวยมหาเศรษฐีทำบุญให้ทานกันไปเกิดเป็นเทวดานำกันนี่คือสรุปความคือการผูกเวรกันขันบ่พอพระพุทธเจ้าเวรนั่นก็คือสิบ่จบสิ้นอันนี้เขาพิจารณาสรุปแล้วทุกวันเขาก็เกิดได้ความกระทบกระแทกอยู่ทุกวันเขาสิว่างจังไหนเขาสิพ้นจังไหนเนาะท่านรองให้มาชำระสะสางจังไว้นี่เล่าให้ฟัง
ที่ตำนานความเป็นมามันออกไปสรุปแล้วก็คือเฮาผู้หนึ่งคือกันเฮากับมีจิตมีใจคือเพิ่นเฮากับมีเวรมีกรรมคือเพิ่นได้เกิดมาเป็นคนเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วเฮากับมีการกระทบกระแทกมีการมีงานหยังแม่นสิดีเลิศจำใดก็มีคำบอกคำจาอยู่ซั่นที่จะไหนเฮาสิปล่อยสิว่างมันพออยู่นำกันได้บ่ผูกเวรอาฆาตผู้นั้นผู้นี้การที่บ่ผูกเวรอาฆาตเฮาก็ต้องคอยละคอยว่างไปทุกวันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้มื้อนึงมื้อเดียวเฮามาเตรียมตัวเฮามาปฏิบัติทุกมื้อนี้ก็คือมาเตรียมว่าเราจะวางใจเราไว้อย่างไรเนาะเราจะอยู่อย่างไรเนาะเตรียมแล้วชีวิตเราจะอีกยืดยาวเราจะไปนั่นตอนไหนให้คิดเอาเองแต่ว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างที่เข้ามามื้อนี้เต็มเว้นแก่สาธุอนุโมทนานำหลวงพ่อก็บ่มีหยังฝากคุยเรื่องนั้นสเปเฮ็ดละไปเรื่อยจะสิถูกหรือบ่ถูกก็ให้ใครควรพิจารณาเองนะนี่คือบ่ได้บอกในตำราบอกไปสเปะสปะไปนอนจะลองนะไม่ใช่ว่านักพูดนักเทศแล้วก็เทศ ถูกใจบักก็ถูกใจบักก็แล้วแต่เฮาคิดเอาเองมันอยู่ในเฮาเองผู้พูดหรือผู้เทศก็บ่ได้ไปติดใจมันขออนุโมทนานำกลับบ้านด้วยความสุขความสบายใจเอาบุญไปฝากลูกฝากหัวฝากลูกฝากเต้าฝากพ่อฝากแม่เนาะสาธุคณะผู้ปฏิบัติก็ต้องถวายปัจจัยวัดป่าน้ำโพมูลค่า 5,020 บาท 5,020 บาทขอบท่านโมทนานะครับ20 บาทอะระหังสัมมา